ครับสวัสดีครับมาพบกับจิมมี่เราจะมาอัปเกรดนะครับตัว A550JX นะครับเราจะอัปเกรดจากฮาร์ดดิสก์นะครับเป็น SSD ครับ SSD ที่ผมเลือกใช้นะครับคือตัวนี้ฮะ GALAX SSD ที่เหมาะกับพวกเกมเมอร์นะครับผมว่ามันก็ใช้เหมือนกันได้หมดแหละนะครับก็ซัพพอร์ตเรื่องเกมด้วยนะครับสเปคก็ตามนี้นะครับลองไปศึกษาดูนะครับอุปกรณ์แบนเดิลนะครับก็จะมีสาย SATA มาให้1เส้นนะครับตัวนี้ถ้าเอาไปใช้กับ PC ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเลเบลของมันนะครับความบางมากเบามากนะครับ240กิกนะครับตัวนี้เริ่มกันเลยนะครับก็ท้ายคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้สอนการเปิดฝาไปแล้วสไลด์มันลงมาครับทีนี้เราจะถอดเบย์มันนะครับโดยการสกรูเบย์มันขึ้นมาให้มันรู้สึกว่ามันเกลียวมันคลายหมดนะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยอีก1ตัวนะครับวิธีการถอดเบย์มันนะครับก็ให้สไลด์อย่างนี้ครับมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สไลด์มันอย่างนี้ยกขึ้นมาได้เลยครับอันนี้คือของเดิมโรงงานเขาให้โตชิบ้ามานะครับ1 เทราไบต์นะครับวิธีการเอาฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าออกนะครับก็คือการสกรูตรงนี้ออกนะครับแน่นมากนะครับต้องระวังนิดนึงครับระวังหัวมันจะหวานเอานะครับมันออกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้คือลูกเก่านะครับโอเคทีนี้เราก็ทำการติดตั้ง SSD ใส่ลงไปแทนที่นะครับทางนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับพอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็วางกลับไปที่เดิมครับแล้วก็เลื่อนพอตึงมือครับไม่ต้องแน่นจนเกลียวมันเสียครับต้องทำพวกนี้ต้องระวังครับมันไม่ต้องการความแน่นมากครับถ้าแน่นมากเกลียวมันจะเสียเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะอัปเกรดแรมนะครับโอเคตึงมือพอนะครับโอเคเรียบร้อยครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าอัปเกรด SSD ไปแล้วเนี่ยนะก็แค่240กิกเองเก็บข้อมูลไม่พอหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าตัวนี้นะครับก็คือ1 เทราไบต์ที่แถมมาที่ให้โรงงานให้มายังใช้ประโยชน์ได้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราจะนำมาทำเป็น external hard disk นะครับโดยคุณไปหาซื้อ docking นะครับ docking ก็คือตัวฐานเสียบนะครับแปลงจาก SATA เป็น USB 3.0 นะครับมันก็จะเสียบได้ทั้งฮาร์ดดิสก์ที่มีขนาดเล็กอย่างนี้ก็คือ 2.5 นิ้วแล้วก็เสียบ 3.5 นิ้วก็ได้นะครับที่เป็นขนาดของ PC นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้พื้นที่1 เทราไบต์กลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ SSD ที่เป็นตัวบูตเหมือนเดิม
จากฮาร์ดดิสก์เป็น SSD คุณก็ทำเองได้นะครับ DIY เองได้ขอบคุณที่ติดตามชมครับจิมมี่ The Postdoc ครับ